อาจารย์วีระครับช่วยแนะนำร้านกาแฟดีๆให้หน่อยสิครับเรื่องร้านกาแฟสำหรับผมต้องนี่เลยครับราบิก้าคอฟฟี่ผมชอบตรงที่รสชาติหอมเข้มข้นกลมกล่อมกำลังดีแถมบรรยากาศในร้านก็ดีด้วยที่สำคัญราคาไม่แพงต้องไปลองใช้บริการดูแล้วจะรู้ว่าถูกใจเหมือนผมหรือเปล่าร้านอยู่ที่ไหนครับอาจารย์โอ้ยเยอะแยะกว่า90สาขาในปั๊มเปโตรนัสคาวเทคเอสโซในห้างก็มีราบิก้าคอฟฟี่เป็นร้านกาแฟแฟรนไชส์สนใจสอบถามข้อมูลที่เบอร์029966262ของเขาดีจริงๆนะยศ